ถ้ามาช่วงวินเทอร์โกนากราสบายเลย perfect วิว crazy มากสวยมากสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับอันนี้ก็คือภาค2ไม่ใช่ตอนที่2เพราะเป็นภาค2นี่ก็จริงจังเกินนะไม่ใช่ลงหนังนะครับคุณผู้ชมวันนึงอาจจะลงหนังหรอกเปล่าพูดเล่นอันนี้ก็คือตอนที่2ของรายการทิศแซมอสนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นตอนที่1กดตรงนี้เลยวันนี้ผมจะขึ้นโกรเนอร์กรอสนะครับโกรเนอร์กรอสคือว่าอะไรไม่ใช่ภูเขานะครับคุณผู้ชมในภาษาไทยอธิบายว่ายังไงเอ่ยกรอสก็คือว่าอธิบายแบบนี้นะภูเขาใช่ไหมถ้าคุณผู้ชมอยู่บนภูเขาคุณผู้ชมสามารถตกได้ข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาตกได้ใช่ไหมภูเขาแต่ว่าถ้ามันเป็นกรอสคุณผู้ชมสามารถเดินได้ข้างหน้าข้างหลังเดินได้แต่ว่าฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตกได้ อันนี้ก็คือกรอสนะครับและวันนี้เราจะขึ้นโกลเด้นกรอสกับรถไฟนะครับอันนี้ก็คือสถานีรถไฟสูงที่สุดในยุโรปนะครับหล่อเล่นคุณผู้ชมรู้เนาะสถานีรถไฟสูงที่สุดอยู่ตรงไหนอยู่ที่ยุงฟราวโยกัวนากรอสก็เป็นอันดับ2และวันนี้เราจะไปสังเกตกันถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวแซร์มอสและชมมัตตโหนนะครับมันคุ้มไหมถ้าขึ้นโกลเด้นกรอสและชมมัตตโหนจากที่นู่นเพราะจริงๆนะจากเมืองแซร์มอสคุณผู้ชมชมมัตตโหนได้ฟรีใช่ไหมถ้าขึ้นโกลเด้นกรอสอาจจะแพงนะผมยังไม่ได้เช็คราคานะแต่ว่าเราจะไปเห็นด้วยกันว่าราคาแพงเท่าไหร่ระหว่างผมกำลังเดินไปที่สถานีผมจะเพิ่มรายละเอียดข้อมูลรถไฟสายนี้สร้างมาปี 1898 นะครับและสมัยก่อนเป็นสถานีรถไฟที่สูงที่สุดในยุโรปจากแซมอสเราสามารถนั่งรถไฟต่อขึ้นไปสถานีโกลเด้นกรอสและเราสามารถมองเห็นวิวภูเขาที่สวยงามนะครับบนโกลเด้นกรอสคุณสามารถมองเห็นภูเขาได้ถึง29ลูกที่สูงมากกว่า 4,000 กว่าเมตรนะครับนอกจากนั้นยังมีพิพิธภัณฑ์และร้านอาหารที่คุณสามารถนั่งดื่มกาแฟและชมวิวไปด้วยนะครับโอเคตอนนี้เราไปดูซิว่าราคาตั๋วเท่าไหร่แพงไหมไปดูกันโอ้โห88แฟรงค์แพงกว่าโรงแรมที่ผมพักมาอีกกระเป๋าสตางค์ผมร้องไห้เลยน่าสงสารกระเป๋าสตางค์โอ้ยไม่เป็นไรไปกันเถอะถึงสถานีแล้วคุณผู้ชมว้าววิวตรงนี้สวยมากเลยสุดยอดผมไปขึ้นวิวพอยต์ข้างบนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้นี่มีคนที่บอกว่าในรถไฟถ้าอยากจะได้วิว360องศาต้องขึ้นวิวพอยต์โอเควิว360องศาสวยมากคุณผู้ชมแบบนี้ไม่มีคำละสวยมากและคุณผู้ชมมีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกว่าที่ผมชอบมากเลยส่วนมากถ้าคุณผู้ชมขึ้นวิวพอยต์ใช่ไหมครับพวกเทเลสโคปแบบนี้นะครับต้องจ่ายตังค์ใช่ไหมครับแล้วบนโกลเด้นกรอสฟรีและไม่ใช่แบบเทเลสโคปธรรมดานะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเทเลสโคปอิเล็กทรอนิกส์หมายถึงว่าคุณผู้ชมจะอ่านได้ข้อมูลอันนี้คือภูเขาพีคอะไรสูงกี่เมตร
อันนี้สุดยอดจริงๆ เห็นแบบนี้นึกถึง EP 7 เลย ที่ผมถ่ายรายการมาบนภูเขาแซนติสและถ้าฝั่งนี้อิตาลีฝั่งนู้นอาจจะเป็นฝั่งฝรั่งเศสแต่ว่าเสียดายนะไม่มีป้าย ที่บอกว่าแบบภูเขาอันนู้นหรือว่าภูเขาอันนี้อยู่คนละประเทศแล้วอันนี้เสียดายนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกสวยมากเสียดายมากๆที่เขาไม่มีแบบนี้ที่นั่นนะครับผมคิดว่านะถ้าคุณผู้ชมเล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดอะถ้ามาช่วงวินเทอร์โกนกราสสบายเลย perfect วิว crazy มากสวยมากมีหลายทางที่สกีได้ใช่ไหมมีหลายลิฟต์หลายกระเช้าที่ขึ้นได้แนะนำได้แต่ว่าจริงๆนะถ้าไม่สกีไม่เล่นสโนว์บอร์ดผมแนะนำไปขึ้นโกนกราสช่วงซัมเมอร์นะช่วงร้อนเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนทำอะไรไม่ได้อะใช่ไหมอยู่บนโกนกราสแบบชมร้านอาหารได้กินอาหารได้ชมพิพิธภัณฑ์ได้ VR experience และชมวิวแหละใช่ไหมแต่ว่านอกจากนั้นทำอะไรไม่ได้ช่วงซัมเมอร์คุณผู้ชมเดินเล่นได้นะครับได้ชมบรรยากาศธรรมชาติและแบบมันเหมือนไม่แคบใช่ไหมมันเหมือนไม่แคบบนโกนกราสช่วงวินเทอร์รู้สึกเหมือนแคบทำอะไรไม่ค่อยได้ถ้าไม่เล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดพูดถึงสกีกับสโนว์บอร์ดนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ EP ไหนผมจะพาผู้ชมไปเล่นสกีสโนว์บอร์ดนะครับอาจจะไม่ไปโกนนะครับเพราะว่าที่นี่แพงมากแล้วอาจจะไปที่อื่นที่สวยเหมือนกันเนาะคุณผู้ชมรู้ไหมมีภูเขาหนึ่งที่ชื่อว่า Klein Matterhorn คือภูเขาอีกที่อยู่ฝั่งนี้นะครับไหนผมโชว์ให้นี่มัตเตอร์หอนใช่ไหมครับคุณผู้ชมและอันนี้คิดว่าพีคอันนี้นะครับคุณผู้ชมคือว่า Klein Matterhorn หมายถึงว่าถ้าแปลภาษาแปลว่ามัตเตอร์หอนเล็กแต่จริงๆนะผมไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อไว้อันนี้เพราะว่ามันไม่เหมือนใช่มันเล็กกว่ามัตเตอร์หอนแต่ว่ามันไม่เหมือนเนาะไม่เหมือนสักนิดหน่อยเลยถ้าเป็นผมนะถ้าผมตั้งชื่อภูเขาได้นะผมเลือกภูเขาวันนี้ Klein Matterhorn เพราะมันคล้ายๆอยู่เหมือนเชฟสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมชมวิวสวยงามเสร็จผมพาผู้ชมไปพิพิธภัณฑ์เนาะพิพิธภัณฑ์ซูมนะครับไม่ใช่พิพิธภัณฑ์สกายซูมขอโทษที่ต้องเล่นมุกแบบนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นไฮไลท์ที่พิพิธภัณฑ์บนโกรนกรอสนะครับคุณผู้ชมสามารถใส่แว่น VR ได้และบินสูงเหมือนนกชมมัตเตอร์หอนถ้ากลัวความสูงผมไม่แนะนำนะแต่ว่าจริงๆสุดยอดมากเลยและชมพิพิธภัณฑ์เสร็จที่ไม่ใหญ่นะแต่ว่าโมเดิร์นมากๆผมว่านะผมพาผู้ชมไปร้านอาหารนะครับและไปชมร้านค้ามีอะไรบ้างไม่ต้องซื้อกระเป๋าหลุยใช่ไหมซื้อกระเป๋าแบบนี้ได้สุดท้ายไปเช็คเอาท์ร้านอาหารกันเนาะจริงๆไม่ค่อยหิวนะแต่ว่าไม่กินอาหารเที่ยงก็ไม่ได้อะแต่ก็ไม่มีแรงทำยังไงกันต้อกระสุบหิวไหมลูกนี่คือซุปผลไม้นะครับคุณผู้ชม ผลไม้อะไรผักซุปผักไม่ใช่ซุปผลไม้เอ้ยรู้สึกไม่หิวมากและรู้สึกไม่อยากกินอะไรที่เลี่ยนเกินนะครับแล้วคนนี้เป็นอะไรหิวเหรอเนี่ยไม่มาใกล้แบบนี้นะครับเราไปเถอะ ผมคิดว่าสิ่งที่ทำซุปนี้อร่อยมากคือว่าวิว พูดจริงแต่ว่าโอเคนะไม่ว่าอะไรโอเคแพงนิดหน่อยใช่ไหม8 แฟรงก์90แต่ว่าเอี่ยมกินอาหารที่อบอุ่นแล้วก็ชมวิวสวยตอนนี้ผมคิดว่าเรา
explore ทุกอย่างแล้วนะคุณผู้ชมเราไปชมพิพิธภัณฑ์กันชมร้านอาหารการกินอาหารและที่สำคัญที่สุดเราแบบชมให้อิ่มเลยวิว360 องศานะครับคุณผู้ชมตอนนี้เริ่มลงนะครับคุณผู้ชมมาชมวิวด้วยกันนะขาลง They say love is free, but it's more than you can see. It's a song, it's a melody, it's the beat of you and me. It takes more than words to know. It takes more than bills to show. It takes all your will when you try to wear a smile. Take care through all the trials. โอเค ถึงรถไฟนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยตอนนี้เรารีวิวนิดหน่อยโกนากรอสคุ้มหรือไม่คุ้มไหมคุณผู้ชม พูดจริงนะบอกยาก แต่ว่าบอกแบบนี้นะกัน ถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวสวิตเซอร์มอสและคุณผู้ชมมีบัดเจ็ตใช่ไหม ผมไม่แนะนำนะ ขึ้นโกนากรอสเพราะพูดจริงจากเซอร์มอสคุณผู้ชมสามารถเห็นได้มอเตอร์โฮนชัดเจนและสวยมากใช่ไหม แต่สมมุติคุณผู้ชมรู้ว่าคุณผู้ชมมาเที่ยวสวิตหนึ่งครั้งในชีวิตแล้วอยากแบบเที่ยวเต็มใช่ไหมไม่มีบัดเจ็ตหรืออะไรแบบนี้ ถ้าแบบนั้นนะผมแนะนำได้ เพราะจริงๆนะถ้าขึ้นไม่ได้ผิดหวังอะไรมากมายนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าวิวจากที่นู่นอ่ะสวยมากอ่ะสวยกว่าจากซันมอสอีกนะนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนมอสตะหนเหมือนสามเหลี่ยมเลยแล้วอยู่ใกล้กว่านิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าพิพิธภัณฑ์และร้านอาหารที่นู่นไม่ใช่แบบสุดยอดนะแบบธรรมดาสำหรับผมธรรมดาตอนนี้นั่งรถไฟกลับแล้วนะครับคุณผู้ชมจริงๆยังไม่ได้ไปเลยยังอยู่ในสถานีรถไฟที่ซามอสนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้เห็นตอนที่1ของซามอสซีรีส์นี่กดได้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมและผมอยากบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่ดูวิดีโอนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบนะวิดีโอแบบนี้ถ้ากดไลค์ก็ไม่ผิดนะ ขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมพูดจริงและถ้า subscribe แล้วดีมากถ้าอยาก subscribe ก็ลองดูอาจจะดีเนาะเจอกันวิดีโอหน้านะครับคุณผู้ชมโอเคบ๊ายบาย